ผมว่าก็เป็นข่าวดีมากนะคือดีมากเพราะว่าเกณฑ์ที่จะรับรองเนี่ยขององค์การอนามัยโลกแล้วก็อย.ในหลายประเทศเนี่ยหวังเพียงว่าช่วงแรกคือมินิมัมเนี่ยก็คืออย่างน้อยหลังฉีดครบ2เข็ม2เดือนปลอดภัยแล้วเนี่ยต้องป้องกันอย่างน้อย 50% หรือถ้าดีกว่านั้นคือ 70% ก็ไม่มีใครคิดนะฮะว่าจะเห็นตัวเลขเกิน 90% นะฮะแต่อย่างที่คุณหมอนครเกริ่นไว้ว่าเราก็ต้องระวังว่านี่เป็นแค่การวิเคราะห์ผลเบื้องต้นซึ่งยังต้องวิเคราะห์ผลในสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะฮะแต่การที่2บริษัทเทคโนโลยีเหมือนกันคล้ายคลึงกันมากโดย mRNA แพลตฟอร์มเนี่ยสามารถป้องกันได้เกิน 90% เนี่ยก็มีลุ้นแหละครับผมว่าหลายวัคซีนเนี่ยที่อยู่ใน10วัคซีนที่อยู่ในระยะ3เนี่ยอาจจะเห็นตามกันมาภายในอีกไม่กี่เดือนเนี่ยขึ้นเรื่อยๆยกเว้นภูมิที่กระตุ้นนั้นจะต้องมีทั้ง2แบบคือตอนนี้mRNA สามารถกระตุ้นทั้งตัวแอนติบอดีคือในน้ำเหลืองกับเซลล์คือตัวเหมือนทหารราบตัวแรกเหมือนขีปนาวุธไปกันไม่ให้มันเข้ามาเจอตัวเราแต่อีกตัวหนึ่งคือถ้ามันติดเซลล์เราแล้วเนี่ยเราต้องมีทหารราบไปเก็บซึ่ง mRNA ไวรัสเวกเตอร์อื่นๆเนี่ยมันก็มีสิทธิ์จะทำตรงนี้แต่ถ้าเป็นอย่างนี้จริงว่าต้องมีภูมิ2ชนิดเนี่ยวัคซีนบางตัวอาจจะไม่ได้ผลก็ได้ก็ต้องตามดูอีกทีนึงเราต้องถึงเวลาแล้วที่จะกล้าประกาศว่าอีก10ปีหรือ5ปีข้างหน้าเนี่ยเราต้องเป็น maker คือเป็นคนผลิตด้วยไม่ใช่เป็น buyer only นะฮะแล้วเราก็ต้องตอบโจทย์ประเทศเราแล้วก็ตอบโจทย์โลกได้ด้วยถ้าระบาดอีก5ปีหรือ10ปีข้างหน้าเราจะทำได้เร็วและดีกว่านี้หรือไม่แล้วก็ไม่ใช่แค่ทดแทนนำเข้าแล้วเราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในแก้ปัญหาของโลกพร้อมกับคนอื่นได้หรือไม่ส่งออกเลยใช่ครับคือผมว่าเราอยากให้เราอย่าใช้วิกฤตนี้แค่ดิ้นรนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่มองให้มันไกลเพราะฉะนั้นผมว่า Research เทคโนโลยีแพลตฟอร์มกับการจับมือกับนานาชาติตั้งแต่ต้นไม่ใช่ว่ารอจนกระทั่งนะผมว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำต่อเนื่องแล้วเราเชื่อว่ารอบต่อไปเราต้องทำได้เร็วกว่านี้ถ้าตอนนี้เราเริ่มเฟส1ได้เดือนเมษาซึ่งใช้เวลาประมาณปีเศษปีสัก 2-3 เดือนเนี่ยคือ14 เดือนรอบต่อไปถ้าระบาดเราจะทำใช้เวลาแค่ครึ่งปีแล้วเข้าถึงเฟส1แข่งกับโลกเลยทำได้หรือไม่แล้วต่อไปเราก็ผลิตวัคซีนนอกจากแก้ปัญหาประเทศเราก็ส่งออกด้วยทุกวันนี้มันมีกลายพันธุ์อยู่แล้วเชื้อที่ระบาดตอนนี้เทียบกับเมื่อเดือนธันวามกราในจีนเนี่ยมันก็ต่างกันแล้วก็ตำแหน่งที่มันกลายพันธุ์แล้วฮือฮาตอนแรกที่บอกว่าเป็นอิตาเลียนสเตรนแล้วก็แพร่น่ากลัวแพร่เร็วอะไรเงี้ยก็ชัดเจนอยู่แล้วคือตำแหน่งกลายพันธุ์ตำแหน่ง614เนี่ยแต่เผอิญข่าวดีก็คืออย่างนี้ครับการกลายพันธุ์ของเชื้อเนี่ยเพียงแต่เพิ่มความสามารถของมันในการแพร่ระบาดแต่ไม่ได้ทำให้โรคร้ายขึ้นนะไม่ได้ตายเร็วขึ้นป่วยเร็วขึ้นอะไรเงี้ยอันที่2ก็คือมันยังไม่ได้ดื้อวัคซีนนะฮะคือตอนนี้วัคซีนทุกตัวในที่ทดสอบในสัตว์ทดลองแล้วก็เริ่มมีเลือดในคนแล้วมาเทสเนี่ยสายพันธุ์ 614G นี่สบายมากนะแต่ทีนี้ข้อเท็จจริงก็เราก็ยังเชื่อมันเป็น mRNA มันอยู่ที่ระยะเวลามันจะกลายพันธุ์ตอนนี้เชื้อที่กลายพันธุ์เยอะๆแล้วก่อปัญหาเนี่ยเช่นไข้หวัดใหญ่กลายพันธุ์เราก็ต้องเปลี่ยนมันทุกปีไวรัสเฮปาไตติสซีจนป่านนี้ยังไม่มีวัคซีนแล้วมันกลายพันธุ์เยอะมากเป็น mRNA เหมือนกันอีกอันคือ HIV จนป่านนี้เราก็ไม่มีวัคซีนมันกลายพันธุ์เยอะมากแต่โควิดเนี่ยถ้าเราพิสูจน์ยืนยันว่าป้องกันโรคได้ด้วยวัคซีนแน่เนี่ยเทคโนโลยีพวกนี้มันพิสูจน์มาแล้วเราไม่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดก็แค่เปลี่ยนชิ้นส่วนพันธุกรรมในตัววัคซีนเลยแล้วก็อย่างมากก็มาตรวจยืนยันในเบื้องต้นว่ากระตุ้นภูมิได้สูงเท่าเดิมไหมป้องกันเชื้อในกลายพันธุ์ได้ไหมผมว่าจะเร็วขึ้นนะมันจะไม่ได้ใช้เวลาเยอะละนะจะต้องถ้ามันกลายพันธุ์มากคำตอบก็คือว่าเราต้องฉีดอาจจะต้องฉีดทุกปีนะแต่ถ้าไม่กลายพันธุ์ไม่มากเราอาจจะฉีดทุกหลายปีคือผมคิดว่าอย่างที่บอกว่าคำว่ามาตรฐานความปลอดภัยและประสิทธิภาพเนี่ยมันต้องเป็นทีละสเต็ปหมดนะคือถ้าเราดูในขั้นสัตว์ทดลองเนี่ยเราไม่ด้อยใครแน่นอนไตเตอร์เราสูงมากนะทั้งระดับเซลล์เราก็ดีทีนี้เราจะพิสูจน์ขั้นต่อไปคือตอนฉีดในอาสาสมัครถ้าเราใช้โดสเท่ากับเช่นของไฟเซอร์หรือน้อยกว่าเช่น25ไมโครกรัมไฟเซอร์30แล้วเราได้ภูมิสูงเท่าเขาหรือสูงกว่าเขาแล้วก็ของโมเดอร์นาใช้ตั้ง100ไมโครกรัมเรายังได้ภูมิสูงเท่าเขาหรือสูงกว่าเขาเนี่ยผมว่าอันนี้ก็1ก็ผ่านเกณฑ์ว่าวัคซีนเรากระตุ้นภูมิได้เท่าเขาอันที่2พอเราขยายเป็นระยะที่2คืออาสาสมัครมากขึ้นก็ยังปลอดภัยเนี่ย
ผมว่าตรงนั้นเราก็สบายใจขึ้นเยอะนะครับนะฮะเรียกว่ามาตรฐานโลกแน่นอนมาตรฐานโลกแน่นอนคำตอบชัดเจนนะฮะอยากจะย้ำสุดท้ายอันหนึ่งก็คือว่าวัคซีนฉีด2เข็มแล้วจะเริ่มเห็นผลก็อาทิตย์ที่2หลังเข็มที่2ต่อให้ฉีดวัคซีนวันนี้เข็มนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ถอดแมสแล้วก็เดินสเปซสปะแล้วก็อย่างที่คุณหมอนครย้ำเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยภูมิมันก็จะค่อยๆตกหน้ากากอย่าไปรังเกียจมันเลยนะผมว่าอาจจะต้องมีไว้แต่ว่าเราอาจจะประหยัดไม่ให้เกิดขยะโลกอาจจะใช้หน้ากากผ้าแล้วรีไซเคิลบ่อยขึ้นแล้วก็การหมั่นล้างมือก็เป็นสิ่งที่ดีเรื่องของสุขอนามัยอยู่แล้วนะครับก็ควรจะดูแลสุขภาพให้ดีป้องกันทั้งโรคโควิดและโรคอื่นด้วยครับครับผม